สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบุญอยู่กับเกมคริสต์มาสแคทนั่นเองนะคะเป็นแมวคริสต์มาสเหรอเงะสวัสดีครับเหมียวไปเล่นกันเลยค่ะมาซูมโอ้อุ๊ยมีแมวด้วยก็คริสต์มาสแคทเอาเข้าไปค่ะทุกคนโอ้เกิดอะไรขึ้นโอเคค่ะเราตอนนี้โอ๊ยโอ้อะไรโอ้เราต้องเก็บไอ้ลูกแดงๆนี้นะคะ20 ลูกค่ะอะไรโอ้เจอมีอะไรอ่ะเอ้ยนี่คือของที่เราเก็บมาเจอแล้ว3เฮ้ยปิดได้ด้วยอ่ะเฮ้ยลายอะไรอ่ะมันน่าจะเป็นลายอะไรสักอย่างไม่รู้นะเฮ้ยแล้วเราใช้อะไรกับพวกนี้อ่ะเปิดได้เอ้ยจริงอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะเอาได้เฮ้ยพวกนี้คืออะไรเนี่ยเอาไปวางไว้ไหนเฮ้ยเอาไปวางได้ด้วยไปดูห้องต่อไปโอ้ยห้องครัวเรามีโบอ่ะเอาทำอะไรอ่ะกดอะไรได้บ้างในห้องนี้ได้ด้วยเฮ้ยมีอะไรเนี่ยเป็นส้นตรีนะคะไม่ใช่ค่ะถุงเท้าเอ้ยรูดได้กุญแจด้วยรู้สึกว่ามันจะแบบแลกกับของขวัญหรือเปล่านี่ไหมใช่ด้วยใช่ตรงนั้นไหมเดี๋ยวนะทุกคนใช่ตรงนี้ไหมดีมากแล้วตรงเนี้ยอะไรอ่ะทำไมถุงเท้ามันแบบมันแปลกๆนะถุงเท้าเนี่ยเฮ้ยใช่ไอ้ตรงนั้นไหมเนี่ยเฮ้ยน่าจะเป็นนะเดี๋ยวเรามาช่วยจำค่ะน่าจะใช่นะเนี่ยซ้ายขวาซ้ายอะไรวะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอเคค่ะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอัจฉริยะมากเอาไปใส่ค่ะแล้วไอ้พวกเนี้ยเอายังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยลายกล่องของขวัญเดี๋ยวนะคะทุกคนมึงขอดูลายก่อนเฮ้ยอะไรอะลายของขวัญมีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรในนี้ไหมเจอแล้วเฮ้ยใช่นี้ไหมน่าจะใช่นะไหนดูดิมีไอตัวนั้นสิต้องใช่แน่ๆค่ะทุกคนกลับไปดูกันค่ะแล้วก็มีไอขนมสีฟ้าดาวสีส้มเหรอดาวสีส้มอยู่ไหนเนี่ยขนมสีฟ้าดาวสีส้มต้องใช่แน่ๆค่ะได้อีกลูกหนึ่งแจ๋วค่ะแล้วบุญว่าอะไรเนี่ยมือไอตรงเนี้ยทำยังไงแล้วตรงนี้ด้วยบุญไม่เข้าใจต้องมีอะไรดิคลิกได้ด้วยคลิกอะไรคะเนี่ยตอนนี้เราจะต้องแบบเริ่มมีอะไรสักอย่างแล้วไฟตองแต่งอันเนี้ยมันน่าจะใช่อะไรนะแป๊บนึงนะ1 2 3 4 5เฮ้ยเดี๋ยวนะ1 2 3อันเดียวกันกับนมพิงเลยน่าจะใช่ค่ะมาดูกันอันนี้คือฝั่งหัวใช่ไหมอาจจะใช่แป๊บนึงนะขวาซ้ายล่างซ้ายบนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขวาซ้ายล่างขวาบนผิดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องซ้ายบนค่ะไม่ใช่ขวาบนอะไรผมทำอะไรผิดหรือเปล่าก็ซ้ายขวาล่างซ้ายบนก็นี่ไงทำอะไรผิดหรือไม่ต้องดูทางนู้นวะแล้วเราต้องทำทุกอย่างให้ตรงข้ามค่ะทำไมมันไม่ได้ล่ะได้ด้วยได้นี่มาแล้วซ้ายอะไรคิดมาไม่เห็นมีอะไรเฮ้ยเดี๋ยว
ต้องเป็นในตรงนั้นแน่ๆเลยอะโอเคมาบนขวาซ้ายบนล่างบนลองไปดูนะบนขวาซ้ายล่างขวาบนฮะ ลืมอ่ะทุกคนตรงนะบนขวาซ้ายบนล่างบนเมื่อกี้คุณทำอะไรผิดก็ไม่รู้บนล่างซ้ายขวา มั่วไปหมดแล้ววุ้นจำไม่ได้ต้องจำไม่ได้ค่ะตั้งนานเราจะจำได้ยังไงทีนี้แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวมาช่วยกันจำกันนะคะเป็นอะไรเนี่ยโอเคต้องจำไม่ได้นะ1 2 3บนขวาบนขวาซ้ายบนขวาซ้ายบนล่างบนโอเคบนขวาซ้ายบนโอเคบุญรู้สึกว่าบุญน่าจะจำได้เอาเลยอย่างนี้จะมีอะไรกันนะดูกันอะไรนะบนขวาซ้ายบนล่างบนแล้วกุญแจกุญแจอะไรทุกคนอันนี้ไหมไฟฉายใช้ในไหนอะไรอะไรแมวอุ้ยทำอะไรบนนั้นเดี๋ยวนะครบแล้วเย้โอ้ยแมวกระดึ่มกรึบโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะเกมนี้เป็นเกมปริศนานะคะเกมนี้นะคะลองไปเล่นกันดูนะใครที่ดูลองไปเล่นเนี่ยบุญว่าน่าจะต้องทำถูกแน่ๆเลยนะคะเพราะว่า บุญมีเฉลยนะคะเนี่ยบ๊ายบายนะจ๊ะทุกคนดึงดึงโอ้เต้นใหญ่เลยทุกคนโอ้น่ารักมากแมวเมอรี่คริสต์มาสยังไม่ถึงเลย